วันนี้พามาชมดูคติไฮเปอร์โมตาร์ด939นะครับคนถามถึงแล้วพูดถึงกันเยอะและที่สำคัญคือคันนี้ไม่ใช่ไฮเปอร์โมตาร์ดธรรมดาจริงๆมันคือไฮเปอร์โมตาร์ดธรรมดาแหละแต่คันนี้ที่ไม่ธรรมดาเพราะมันมีท่อตัวนี้นะครับหลายคนจะเห็นท่อเดิมที่มันจะออกด้านล่างตรงนี้นะครับแถวๆแบบบังสวิงอาร์มบังล้อนิดนึงแต่ตัวนี้จะเป็นท่อแต่งที่ออกแบบสไตล์แบบได้ฟิลของโมตาร์ดมากอย่าบอกว่าท่อเทอร์มิไทเทเนียมตัวนี้เบิกใหม่เป็นแสนนะครับมาฟังเสียงเลยดีกว่าเป็นสเต็ปเสียงท่อที่ใช้คำว่าไม่ค่อยลั่นอารมณ์ผมว่าดังกว่าท่อเดิมนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เงียบจนไร้อารมณ์นะครับเสียงแบบทุ้มมากด้วยความทรงมันยาวมันใหญ่ไงครับแล้วเป็นรู้สึกคอจะเป็นคอฟูด้วยนะไม่มีเซอร์โวละมันก็จะเป็นฟิลที่แบบเสียงหล่อเลยแหละสไตล์แบบเค้นแอลทูบินออกมาโดยที่แบบไม่ได้ดังลั่นจนแบบปวดหัวนะครับแต่ใช้ว่าเสียงหล่อแล้วกันตัวนี้จะเป็นไฮเปอร์โมตาร์ดนะครับสเปคบ้านเราจะต่างกับสเปค global นิดนึงตรงที่ว่าสเปคบ้านเราจะเป็นโชคหลังตัวเตี้ยนะครับตัวที่ไม่สูงถ้าเกิดใครที่ย้อนไปในโฉมหน้าตาเนี่ยเราจะมีไฮเปอร์โมตาร์ด821ในเมืองไทยที่ทำตลาดนะครับ939นี่คือไมเนอร์เชนของตัว821เนี่ยถามว่ามันก็คล้ายๆกันแหละแต่สิ่งที่ต่างกันไปก็คือตัว939เนี่ยมันจะมีรายละเอียดเล็กน้อยอย่างเช่นเนี่ยมีออยล์คูลเลอร์เพิ่มนะครับเครื่องยนต์มีการปรับเปลี่ยนมาใช้เครื่องบล็อก939ไฟเลี้ยวข้างจะเป็น LED นะครับถ้าเกิด821มันจะเป็นไฟหลอดไฟธรรมดานะครับกับอีกจุดหนึ่งที่ผมบอกว่าสเปคบ้านเราจะต่างกับ global ตรงหนึ่งคือโชคหลังเนี่ยถ้าเราย้อนไปดูในตัว821จะมีไฮเปอร์โมตาร์ด939821จะมีตัวไฮเปอร์โมตาร์ดแล้วก็ไฮเปอร์สตาร์ด้านะครับไฮเปอร์โมตาร์ดจะเป็นโชคสูงที่สูงมากสูงชนิดที่ว่าถ้าสูงไม่ถึง180นี่ขาไม่ถึงนะครับแล้วก็จะมีไฮเปอร์สตาร์ด้าที่จะเป็นตัวเตี้ยและจะได้โชคซับแทงนะครับซึ่งในตัว821ล็อต2รวมถึงตัว939เนี่ยสเปคไทยเนี่ยเขาเปลี่ยนมาใส่ตัวโชคตัวเดียวกับ Stardust หมดนะที่มีตัวซับแทงตัวนี้นะครับมันเลยทำให้ตูดอาจจะไม่ได้สูงมากเมื่อเทียบกับสเปค global นะครับถ้าสเปค global นี่ใช้คำว่าเป็นซูเปอร์โมโตแบบโมตาร์ดสูงริ้วเลยอะอย่างที่ผมบอกนะครับขาไม่ถึง180ขาอาจจะไม่ถึงคนที่ชอบฟีลขี่สูงๆก็อาจจะต้องไปหาโชคตัวสูงใส่เอาแต่ถ้าเกิดอารมณ์แบบขี่คนที่สูงไม่ถึง180เน้นขาถึงขี่สบายโชคตัวนี้ก็จะนุ่มกว่าหน่อยนะครับเพราะว่าตัวโชคโมตาร์ดจ๋าเลยมันจะไม่เป็นซับแทงนะครับมันจะเป็นโชคคอยสปริงปกติแล้วก็จะสูงริ้วเลยริ้วชนิดริ้วจริงๆแล้วก็มาดูที่กองแต่งนะครับมีการสะบัดด้วยมีการสะบัดตัวนี้นะครับแล้วก็กระจก CRG แท้ด้วยนะครับโอ้มีตัวบังไมค์คาร์บอนด้วยแล้วก็ตัว939จะมีเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือจะมีเรื่องตัวไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะครับเดี๋ยวไม่โฟกัสอันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนถ้าดูจากในกล้องอ่ะดำๆนี่เนื่องจากผมใส่ ND filter นะครับมันเลยทำให้มุมแสงบางมุมเวลาถ่ายกระจกรถเนี่ยมันจะดูเป็นมุมมันจะเป็นขอบดำแต่ของจริงอ่ะมันมาดูของจริงได้ของจริงนี่คือขาวใสเนียนไม่มีสีดำอย่างนี้นะครับอันนี้มันเป็นเพราะ ND filter มันเลยอาจจะเห็นนี่ที่ผมบอกจะมีไฟบอกตำแหน่งเกียร์นี้นะครับแม่เดี๋ยวผมถอด ND ให้ดูไหมแป๊บหนึ่งนะครับประมาณนี้ละ นี่นะเนื่องจากผมใส่ ND ตัวนี้นะครับเนี่ยนะมันเลยเห็นเป็นสีดำอย่างนี้ด้วยตัว ND มันเป็นตัวหลอกแสงนะครับเดี๋ยวปิดก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะจ้าเกินไปกรึบโอเคกลับมาดูรถกันต่อนะครับโอ้ของแต่งมินิมีของแต่งนะครับ Master Cylinder บนเป็นปั๊มแต่งนะครับเบมโบของเดิมก็โบอยู่แล้วนะแต่ตัวนี้จะเป็นโบแต่งนะครับแล้วก็มีงานพวกคาร์บอนเล็กๆน้อยๆตำแหน่งนี้นะครับยางนี่ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้ยางติดรถมาเดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่ให้เนื่องจากถ้ามาดูดีๆนะครับมันมีอาการแตกรายงานนิดนึงถ้าเกิดแตกรายงานนี้มาตรฐานร้านเราคือจับเปลี่ยนเลยนะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนเนี่ยต้องสังเกตดีๆจะเห็นนะครับคือถ้าไม่สังเกตก็ไม่รู้บางคนก็อาจจะขี่ไปแต่อันนี้สำหรับร้านเราคือเราไม่ให้ผ่านนะครับก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนยางใหม่ให้หน้าหลังเลยมาเบิร์นให้ฟังทีดีกว่าดูราคาก่อนราคาหน้าร้านนะครับยังไม่มีส่วนลดพิเศษคันนี้อยู่ที่299
299,000 บาทนะครับมาซื้อจริงเดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษอะไรให้อีกเล็กน้อยนะครับก็ลองมาดูกันถูกใจมาคุยราคาข้างรถได้ไม่ใช่ปัญหานะครับอ่ะว่าจะเบิ้ลลืมเบิ้ลให้ฟังแต่มันตดดีจริงนะเสียงอันนี้มันล็อกที่2กี่พันรอบวะ4,000 รอบแต่เสียงผมว่าสเต็ปไม่ดังมากนะไม่ดังเลยนะครับคือปกติผมจะคุ้นเคยกับท่อนี่มันเป็นท่อทรงกระป๋องนะครับอารมณ์สั้นๆออกล่างวันนั้นลั่นจนทีนี้ว่าลั่นแสบหูแสบตากไปหมดเลยนะครับแต่อันนี้ผมว่าสเต็ปเสียงแบบหล่อเลยขับความเป็น L Twin ได้แบบหล่อมากคนชอบเขาเรียกว่าคนที่ชอบแบบไม่ดังมากเบาๆอาจดังๆอาจจะไม่ชอบนะครับแต่ส่วนตัวผมว่าลองมาฟังของจริงที่ร้านได้นะส่วนตัวผมว่าเสียงมันกำลังดีเลยแหละโอ้มีไอ้นี้ด้วยนะครับกันล้มนะครับ Evotech ด้วยกันล้ม Evotech ด้วยนะครับรถรู้สึกวิ่ง10,000ประมาณเกือบ20,000 โลนะเดี๋ยว10,000เท่าไหร่วะ10,000เอ้ามันเตือนน้ำมันจะหมดเดี๋ยวกดแป๊บหนึ่งนะครับ14,000รถวิ่ง 14,000 โลนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยจะได้เรื่องตัวคันเร่งไฟฟ้าละคันเร่งไฟฟ้าพอเป็นดูกติที่เป็นคันเร่งไฟฟ้ามันก็จะมาพร้อมกับโหมดการขับขี่นะครับมี ABS มี traction control ว่าระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็มีสเต็ปมาตรฐานสไตล์ดูคตินะครับฟ้าจะมืดละโอเควันนี้ก็พามาชมแล้วกัน Hyper Motard ที่คนถามหาไม่มีมานานแล้วและที่สำคัญคันนี้แต่งแบบคลีนๆนะครับดูเหมือนของไม่เยอะนะแต่ผมมองไปพอเรามาเดิมตอนแรกเห็นท่อที่มันเด่นแต่ตาแหละแต่พอเดินผ่านรถล้อมคันของแต่งค่อยๆโผล่มาอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับก็ถือว่าแม่เจ้าหล่อดีจริงๆโอเคใครสนใจก็สนใจติดต่อเซลล์ฝ่ายขายดีเจริญยนต์ได้เลยนะครับวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ